กลับมาพบกับ Kiss DIY ค่ะวันนี้เราจะมาแปลงโฉมคัพเค้กธรรมดาให้มีหน้าตาแปลกไปจากเดิมมาทำคัพเค้กนกฮูกพร้อมๆกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำส่วนตาของนกฮูกกันก่อนนะคะด้วยการตัดคุกกี้แอนด์ครีมแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนะคะมาติดบนด้านที่มีครีมใช้ช็อกโกแลตสเปรย์เป็นตัวช่วยในการติดได้ค่ะมาประกอบร่างกันค่ะทาช็อกโกแลตสเปรย์บนคัพเค้กนำส่วนตาของนกฮูกที่เราเตรียมไว้ติดด้านบนคัพเค้กได้เลยค่ะให้นกฮูกของเราหน่อยค่ะด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กนกฮูกเป็นยังไงคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคลิปหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเราด้วยนะ